สวัสดีค่ะคลิปนี้ขอเสนอวิธีหุงข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟแบบไม่ต้องแช่ข้าวนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำข้าวเหนียวนะคะมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดนะคะ2-3น้ำค่ะล้างจนกระทั่งน้ำใสนะคะหลังจากล้างสะอาดดีแล้วให้เราเติมน้ำลงไปให้มีปริมาณสูงกว่าข้าวเหนียว1เซนติเมตรค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวเข้าไมโครเวฟปิดฝาแล้วใช้ไฟที่800วัตต์ตั้งเวลาเวฟครั้งแรกนะคะ7นาทีค่ะนี่นะคะ7นาทีหลังจากครบ7นาทีแล้วให้เรานำข้าวเหนียวออกจากไมโครเวฟนะคะรอบแรกนี้ข้าวเหนียวยังไม่สุกค่ะให้เราใช้ช้อนนะคะคนข้าวเหนียวขึ้นมาให้ร่วนซุยก่อนนะคะให้ร่วนแยกออกเป็นเม็ดๆเลยค่ะจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปให้เท่ากับปริมาณข้าวเหนียวนะคะให้มีปริมาณสูงเท่ากันแล้วเราก็คนข้าวเหนียวนะคะเกลี่ยหน้าให้เรียบแล้วก็ยกเข้าไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งนะคะใช้ไฟ800วัตต์เท่าเดิมค่ะครั้งที่2นี้เราจะใช้เวลาเวฟ5นาทีหลังจาก5นาทีผ่านไปแล้วนะคะให้เรานำข้าวเหนียวออกจากไมโครเวฟค่ะเวฟครั้งที่2นี้ข้าวเหนียวก็จะสุกประมาณ 80%ให้เราใช้ช้อนนะคะคดข้าวเหนียวขึ้นมาให้ร่วนซุยเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปครึ่งหนึ่งของปริมาณข้าวเหนียวทั้งหมดค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันปาดหน้าให้เรียบจากนั้นเราก็ยกเข้าไมโครเวฟครั้งสุดท้ายครั้งที่3นี้นะคะใช้ไฟ800วัตต์เหมือนเดิมและตั้งเวลาเวฟครั้งที่3นี้คือ3นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะหลังจากครบ3นาทีผ่านไปแล้วนะคะให้เรายกข้าวเหนียวออกค่ะเวฟครั้งนี้ไม่ต้องเวฟอีกแล้วนะคะให้เรานำฝาหม้อมาปิดเอาไว้ค่ะปิดทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีให้ข้าวเหนียวระอุนะคะจากนั้นเราก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะนี่ค่ะ15นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้วให้เราคดข้าวใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะทานคู่กับไก่ย่างส้มตำหรือเมนูไหนๆก็ได้นะคะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธีนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ